มาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้องไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาเที่ยวเสกาได้ในใจอายแน่นแน่นอนมันลั่นนะพี่นวลในนินนาลั่นนะพี่นวลในนินนาที่ขอสัญญาหักจริงแค่ที่ขอสัญญาหักจริงแค่หักจริงแค่สอยพี่น้องฟังสอยเอาสิตายไปใบของผัวว่าเป็นหัวไก่ตีอาทิตย์นี้